สอนติดตั้งระบบปฏิบัติการ Ubuntu Desktop เสียบแฟลชไดรฟ์ USB แล้วเลือกบูตต่อมาที่ USB เลือกภาษาในการติดตั้ง เลือกการตั้งค่าการเข้าถึงตามที่คุณต้องการ เลือกกลุ่มแบบแป้นพิมพ์ เลือกการเชื่อมต่อเครือข่าย เลือกการติดตั้ง เลือกการติดตั้งแบบโต้ตอบ เลือกการติดตั้งแบบเริ่มต้นมาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐานที่จำเป็นในการเริ่มต้นใช้งาน ตัวช่วยการปรับปรุงการรองรับและประสิทธิภาพของอุปกรณ์เช่นไดรเวอร์ให้เลือกทั้งสอง กำหนดค่าการติดตั้งหากต้องการให้ Ubuntu เป็นระบบเดียวบนฮาร์ดไดรฟ์สร้างชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านหรือให้เข้าสู่ระบบแบบอัตโนมัติเลือกตำแหน่งที่ตั้งและเขตเวลาจากหน้าจอแผนที่ ยืนยันการติดตั้ง กำลังทำการติดตั้งอาจใช้เวลาหลายนาที คลิกรีสตาร์ททันที ใส่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบตัวช่วยและการตั้งค่าเพิ่มเติมคลิก Nextเพิ่มแป้นพิมพ์ภาษาไทยขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม